นี้เรากำลังจะนำหนังสือพวกนี้เอาไปไว้เก็บไว้ที่บ้านพี่หนิงเอาไปไว้บ้านพี่หนิงไว้บ้านพี่หนิงครับแล้วก็พี่หนิงกินไก่ ไม่พี่หนิงกินไก่ครับเอาไม่ใครว่ามันโง่กว่า ไม่อยากมีบทบ้างอ่ะโน่นอันนี้รถอีกคันครับ ตอนนี้รถอีกคันนะครับรถอีกคันหนึ่งมาจากน้องเรียนบางบ่อนะฮะรถอีกคันหนึ่ง มาช่วยกันนะครับช่วยกันโอเค ตอนนี้นะครับเราประสบความสำเร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราได้หนังสือทั้งหมด 2,000 เล่มนะครับเป็นหนังสือที่ได้รับการบริจาคจากโรงเรียนบางบ่อโรงเรียนผม มีคนหาย โรงเรียนสาวผมเองได้ไม่ใช่โรงเรียนผม ก็คือตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางนะอีกสักครู่นะครับถึงที่หมายไม่โอเคกันนะครับ เพลงฟังด้วย ตาย